แนวทางการเล่นสไนเปอร์สายนกมาแล้วค่ะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นสายเติมน้อยสายฟรีสายสุลต่านสายอะไรก็แล้วแต่นะคะสามารถใช้ไกด์นี้ได้ทุกคนนะคะรับรองว่ายิงแรงขึ้นแน่นอนพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันในคลิปได้เลยค่ะเกมเมอร์ชาวท้องทะเลทุกคนนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ไอ My Channel ค่ะวันนี้เราก็อยู่กับเกม Ragnarok The New World นะคะซึ่งวันนี้เราก็ได้เลื่อนขั้นเป็นสไนเปอร์ High Class เรียบร้อยนะคะคลิปที่แล้วเนี่ยหมายได้ทำบทสรุปของอาชีพ Hunter ไปเรียบร้อยแล้วนะคะจริงๆคือเจาะลึกทุกอย่างแล้วนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องสเตตัสรุ่นของสวมใส่การ์ดต่างๆเลยนะคะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูคลิปนี้ให้จบแล้วเพื่อนๆอย่าลืมไปย้อนดูคลิปที่แล้วนะคะเพื่อที่จะได้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วเพื่อนๆจะเข้าใจในอาชีพนี้มากขึ้นนะสำหรับคลิปนี้หมายอาจจะไม่ได้ลงลึกในทุกๆส่วนเท่ากับคลิปที่แล้วนะคะเพราะว่าคลิปที่แล้วล่อไป40นาทีนะคลิปนี้ก็จะมาพูดสรุปภาพรวมของสไนเปอร์ละกันนะคะเพราะเอาจริงๆเนี่ยมันมีความทับซ้อนกับตอนเป็นฮันเตอร์ค่อนข้างเยอะเลยใช้คำว่าสไนเปอร์ตอนที่เปลี่ยนมาเป็นไฮคลาสเนี่ยยังมีความเป็นเหมือนเดิม ใช้คำว่าเก่งเหมือนเดิมเก่งเหมือนเมื่อวานเลยว่าวันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันทีละอย่างเลยนะคะก่อนอื่นเลยเนี่ยหมายจะพาทุกคนไปได้รู้จักกับสไนเปอร์สายนกกันก่อนนะคะเพราะว่าอาจจะมีบางคนที่มาดูคลิปนี้จากการย้ายอาชีพมาใช่ไหมคะหมายจะพาเพื่อนๆไปดูก่อนพอเป็นไฮคลาสเนี่ยสายนกมันคืออะไรเนาะอย่างแรกเลยนะคะธนูของเราเนี่ยเวลาตีเร็วๆรัวๆเนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะทำให้นกออกมาเองอัตโนมัติได้จากการตีปกตินะคะสกิลนี้ชื่อว่าสกิล Beast Beat ค่ะมันจะมีโอกาสอยู่ที่ 5% ที่นกจะออกเองอัตโนมัติเนาะทีนี้เวลาเราตีเร็วมากๆเนี่ยเราตี Attack Speed 193นะคะ1วินาทีเนี่ยเราจะตีอยู่ที่7ดอกเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่ใน1วินาทีเนี่ยนกมันจะออกมากกว่า1ครั้งใช่ไหมคะตัว Beast Beat เนี่ยเวลาเราอัพค่าลักทุกๆ3ลักเราจะมีโอกาสนกออกเพิ่มขึ้น 1% ค่ะแต่ว่าเราสามารถอัพสกิลตัวนี้เนี่ยให้มีโอกาสออกได้สูงสุดแค่ 45% เท่านั้นแปลว่ามันมีอยู่แล้ว Passive ทั้งหมด 5% แล้วก็สูงสุด 45% แปลว่าหายไป 40% เนาะเพราะฉะนั้นเราจะต้องอัพค่าลักสูงสุดเนี่ยอยู่ที่120ลักนะคะทีนี้ไอ้ตรงเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เนี่ยมันเป็นที่ถกเถียงกันเนื่องจากว่ามันคำพูดมันกำกวมนะคะคือ 45% ตรงนี้รวม 5% ตรงนี้หรือยังซึ่งใหม่ก็ไปเทสมาแล้วนะคะว่า 45% ตรงนี้มันรวม 5% ตรงนี้ไปแล้วค่ะใหม่ได้ลองเทสอัพลัก120ลักหน้าบวกหลังไปทำดาเมจนะคะจะได้ดาเมจบิสบีดอยู่ประมาณราวๆ 70% ของดาเมจทั้งหมดหลังจากนั้นใหม่ก็เพิ่มเข้าลักเข้าไปอีก15ลักเป็น135ลักดาเมจบิสบีดเนี่ยอัตราส่วนยังคงเป็น 70% ของดาเมจทั้งหมดอยู่นะคะแล้วใหม่ก็ทำการเทสหลายรอบเลยเพราะฉะนั้นใหม่ก็โอเคใหม่ก็ค่อนข้างคอนเฟิร์มแล้ว 45% ตัวนี้เนี่ยมี 5% ของ Passive รวมอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นลักหน้าบวกหลังแค่120เท่านั้นนะคะเพื่อนๆทีนี้อาชีพ Hunter เนี่ยมันก็จะมีสกิลที่ชื่อว่า Progressive Shot หรือถ้าภาษาไทยมันคือ Aggressive Bow เนาะคือตัวนี้ข้อดีก็คือมันยิงแรงนะคะมันยิงดาเมจเป็นก้อนนะคะแล้วก็ยิงไกลนะซึ่งไอ้สกิลตัวนี้เนี่ยแทบไม่มีแอนิเมชันเลยแปลว่าเวลาเรายิงอยู่เนี่ยเรากดสกิลนี้เข้าไปเนี่ยคือมันไม่ได้ขัดอะไรกับการตีปกติของเราไม่ได้ไปขัดกับการที่เราจะปล่อยนกหรืออะไรเลยทีนี้เราเลื่อนมาที่ตัวของ High Class นะคะหรือว่า Job Sniper นั่นเองวิธีการอัพสกิลนะคะเพื่อนๆมาถึงปุ๊บเนี่ยคิดอะไรไม่ออกอัพไปก่อนเลย Falcon Assault 5 ไปก่อนเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้การที่เราเป็น Hunter หรือเป็น Archer เนี่ยสิ่งที่ยากที่สุดของทุกคนจะพูดเหมือนกันเลยก็คือการทำ Attack Speed ให้ได้193หรือการยิงให้ได้7ดอกต่อวินาทีใช่ไหมคะเพราะมันยากมากเพื่อนๆต้องไปทำรูนสีเขียวให้ได้7เม็ดโอ้โหแล้วต้องไปทำ Master Skill ยากมากเนาะแต่พอคุณมาเป็นสไนเปอร์เนี่ยสายฟรีสายเติมน้อยยิ้มเลยค่ะเพื่อนๆเพราะแค่อัพ Falcon Assault แค่เลเวล 5 เท่านั้นเพื่อนๆจะได้ตัว Attack Speed มาถึง 25% เยอะมากๆเยอะที่สุดเท่าที่จะหาได้เลยอัพสกิลนี้ปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆ Attack Speed 193ได้ทุกคนแน่นอนใครที่เป็นสไนเปอร์แล้วทำ Attack Speed 193ไม่ได้เพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วตั้งใจฟังนะโอเคป่ะเราค่อยๆไปเนาะโอเคอีกอย่างหนึ่งของ Passive นี้ที่ดีเลยนะคะนั่นก็คือตัวของ Damage Beast Beat แรงขึ้นนะคะถ้าเพื่อนๆใช้ภาษาไทยเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเข้าใจผิดถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยถ้าหมายจะไม่ผิดมันจะเขียนว่าโอกาส Skill Beast Beat อะไรสักอย่างหนึ่ง 90% คือหลายๆคนจะมองว่าอ๋อมันคือโอกาสในการออกนกเยอะขึ้นอย่างนี้พอเราเป็นสไนเปอร์เราไม่ต้องอัพค่ารักแล้วสิเพราะว่าสไนเปอร์มันนกออกอยู่แล้วใช่ไหมคะหลายคนคิดอย่างนั้นแน่นอนเพราะภาษาไทยมันแปลผิดเนาะมันกำกวมจริงๆมันคือคำว่า Damage ของนกแรงขึ้น 90%หมายรีสกิลให้เพื่อนๆดูกันเห็นไปเลยเนาะ
อันนี้ Falcon Assault ยังไม่อัพนะคะเลเวล0เนาะเดี๋ยวใหม่จะลองกดสกิล Blitz Beat ให้เพื่อนๆดูนะคะดาเมจสกิล Blitz Beat 18,000 17,000นะคะ18,000ประมาณนี้ 17,000 นะคะทีนี้ใหม่กดอัพสกิลแค่เวล1เวลเดียวเลยนะแล้วทุกคนมาดูดาเมจกันนะคะนี่วิสบีดปึ้ง 23,000อีกแล้วก็ 23,000อีกเห็นไหมคะ 70,000 78,000 กลายเป็น 23,000 ทันทีแค่กดอัพแค่แพสซีฟทีเดียวเพราะฉะนั้นคอนเฟิร์มนะคะเพิ่มดาเมจไม่ได้เพิ่มโอกาสออกแน่นอนโอเคเนาะทีนี้เราจะอัพเต็มไปเลยเพื่อนๆเพราะว่าแอคทีฟของมันเนี่ยพอกดใช้ปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ตัวของเราเนี่ยเข้าสู่สถานะ Hunting เนาะกดใช้ปึ้งเราจะมีตัวนี้ค่ะที่ชื่อว่า Hunting Mode นะคะมันจะมาร์คศัตรูไปทุกคนนี่มันจะมาร์คศัตรูแบบนี้พอตีไปเนี่ยศัตรูจะติดมาร์คสีแดงบนหัวแบบนี้นะคะจะโดนดาเมจของนกเนี่ยแรงขึ้น 20% ค่ะโอเคทีนี้เรามาดูที่ตัวสกิลดีๆอีกครั้งสกิลนี้เนี่ยคือกดใช้ปุ๊บบัฟอยู่ที่เราตีมอนติดดีบัฟ6วินาทีที่จะโดนเหยี่ยวเราแรงขึ้น 20% ทีนี้เรามาดูที่คูลดาวน์ของสกิลเนี้ยคูลดาวน์อยู่ที่15วินาทีนะคะแต่ว่าไอ้บัฟเนี้ยอยู่ได้10วินาทีเดี๋ยวไมค์ลองกดสกิลให้ดูนะคะกดปึ้งคูลดาวน์15วินาทีเนาะแต่ Hunting Mode 10วินาทีนะคะแล้วไหมปลาเหยี่ยวนี่คือเหยี่ยวเวลาออกเองก็มีนะเหยี่ยวปึ้งทีนี้เหยี่ยวเนี่ยมันออกตอนวินาทีสุดท้ายที่ Hunting Mode หมดพอดีตอนนี้เนี่ยไหมตีไปเนี่ย Hunting Mode ไม่ทำงานละเห็นไหมว่าตราสีแดงเนี่ยมันจะคงอยู่พอๆกับที่เราจะกด Falcon Assault ครั้งใหม่ได้คือไหมกำลังจะสื่อว่าตัว Falcon Assault เนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาเรื่องคูลดาวน์ค่ะเราสามารถเชนตัวสกิล Falcon Assault เนี่ยไปได้เรื่อยๆเลยค่ะไหมกดให้ดูใหม่อีกทีนะกด Falcon Assault กดปานกแล้วทีนี้ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น hunting mode เนาะhunting mode กำลังจะหมดนะคะสมมุติว่าในช็อตที่ hunting mode กำลังจะหมดเนี่ยไหมปานกไปพอดีปึ้งมันมีสีแดงอยู่เนาะแล้วดู Falcon Assault กำลังจะคูลดาวน์กลับมาสีแดงหมดพอดีเห็นปะแล้วก็กดใหม่ได้พอดีเพราะฉะนั้นบัฟนี้เนี่ยมันไม่มีวันหมดค่ะเพื่อนๆมันจะเชนต่อไปเรื่อยๆถ้าคุณตีบอสตีมอนอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือเชนไปเรื่อยๆเลยนะบัฟนี้ไม่ได้มีปัญหาเรื่องระยะเวลาเนาะทุกคนโอเคต่อไปหมายพาไปดูสกิลต่อไปนะคะนั่นก็คือ Falcon Eye ที่เลเวล10นะคะ Falcon Eye เนี่ยจะได้ all stat ทุก stat เลยนะคะ5แล้วก็ได้ค่าฮิตแล้วก็ critical อยู่ที่30ค่ะแล้วก็จะได้ตัวของสกิลดาเมจกายภาพอยู่อีก 10% นะคะสกิลนี้ก็เป็นสกิลบัฟที่ดีมากๆนะคะแต่หมายแนะนำว่าให้อัพหลังจากที่คุณอัพ Falcon Assault Level 10 แล้วค่อยมาอัพตัวของ Falcon Eye นะคะสกิลนี้เนี่ยจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยวิ่งไวขึ้นนะคะแล้วก็วิ่งไวขึ้นทั้งปาร์ตี้เลยนะซึ่งเป็นหนึ่งในสกิลที่ดีมากของสไนเปอร์นะคะควรจะอัพนะเวลาเพื่อนๆเล่นในกิลลีกิลวอลอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำให้ทั้งปาร์ตี้ของเราเนี่ย move ไวขึ้นมากๆเลยรวมไปถึงพวกดันเจี้ยนต่างๆนะคะอย่างล่าสุดดันเจี้ยนEcho Level 70ที่มันมีน้ำใช่ไหมที่มันมีแบบมีฟองมีสีนะคะถ้าเพื่อนๆกดเนี่ยสกิลนี้เนี่ยก็จะทำให้เราแล้วก็ปาร์ตี้ของเราเนี่ยมูฟไปหาสีที่เราต้องการได้เร็วขึ้นด้วยค่ะแต่สำหรับสกิลนี้ไม่แนะนำให้กดไว้ในออโต้นะคะเพราะว่ามันจะขัดแอนิเมชันนะโอเคทีนี้เดี๋ยวหมายจะพามาดูว่าหน้าตาของการออโต้ของบิลเนี้ยมันจะเป็นประมาณไหนเนาะโอเคเรายิงกันเลยครับนี่มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ทุกคนซอยยับให้ดู Attack Speed นะคะเป็น 7.0 นะนี่แล้วก็จะเห็นว่านกคือเราคือไม่กลับมาเลยอะแบบไปแล้วไปรับเลยทุกคนให้ดูสกิลออโต้นะคะสกิลออโต้ก็จะมีตีธรรมดามี Crazy Bolt เนาะแล้วก็มี Beast Beat นะคะสำหรับ Beast Beat เนี่ยหมายแนะนำให้กดอัตโนมัตินะอันนี้หมายเทสหลายรอบมากไอ้เรื่องกดออโต้นกไม่ออโต้นกดีเนี่ยแล้วก็อย่างที่บอก Wind Walk ไม่แนะนำให้กดออโต้ทิ้งไว้นะคะเอาไว้เล่นมืออย่างเดียวเนาะแบบเวลาเราจะ move อะไรอย่างเงี้ยค่อยกดก็ได้นะคะหมายพามาดูอัตราส่วนดาเมจของไม้นะคะ Bridge Beat เนี่ยตัวดาเมจจะอยู่ประมาณ 67% เลยนะเพื่อนๆแล้วก็รองลงมาก็จะเป็นตัวของ Progressive Shot แล้วก็ Basic Attack รองลงมาก็จะเป็น Crazy Bolt แล้วก็ตีธรรมดานะคะโอเคทีนี้หมายพาไปดูว่าสเตตัสตอนนี้หมายเป็นยังไงนะคะสำหรับสเตตัสเนี่ยหมายบอกทุกคลิปเลยตั้งแต่หมายทำคลิปมาแล้วก็ไลฟ์มาว่าสเตตัสแต่ละคนเนี่ยมันลอกกันไม่ได้นะคะมันไม่เหมือนกันแน่นอนเพราะว่าทุกคนใส่ของไม่เหมือนกันนะสเตตัสเกมนี้แนะนำว่าให้ดูเป็นแนวทางแล้วเอาไปปรับใช้ของเพื่อนๆนะคะแต่ก่อนที่เพื่อนๆจะอัพสเตตัสในทุกครั้งนะคะแนะนำให้เพื่อนๆจัดรูนให้เสร็จก่อน
นะรูนของเพื่อนๆจะใส่ยังไงจัดให้เสร็จให้เรียบร้อยก่อนนะคะอย่างแรกอย่างที่2กินอาหารที่เพื่อนๆปกติกินปกติเรากินอาหารแบบสีฟ้าหรือกินสีม่วงแล้วเรากดยาเขียวยาเหลืองหรือเปล่าให้กดตามที่ปกติเรากินแต่ใหม่แนะนำว่าหลังจากที่คุณขึ้นสไนเปอร์มาแล้วเนี่ยยาเขียวยาเหลืองไม่จำเป็นต้องกินแล้วนะคะเพราะว่าราคามันก็แรงอันนี้ใหม่จะทำแบบไม่กินยาเขียวยาเหลืองแล้วเพื่อนๆแต่ใหม่จะทำการกดตีมอนสเตอร์เสมอเวลามันจะอัพสเตตัสเพราะว่าเวลาเราตีมอนสเตอร์นะคะมันจะมีรูนที่ชื่อว่าสกิลมาสเตอร์ตัวนี้ทำให้ตัวของเราเนี่ยได้ attack speed เพิ่มรวมไปถึงเวลาเราตีมอนสเตอร์เนี่ยมันจะออโต้บัฟทุกบัฟที่เรากดออโต้ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็น improve concentration ที่ได้สแตทเด็กกับลักเนาะเพราะข้างในนี่ก็ได้ all stat เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นกดตีทิ้งเอาไว้เลยแล้วก็เพื่อนๆก็มาอัพสเตตัสกันอย่างแรกที่เพื่อนๆควรจะลงเลยเป็นอย่างแรกเลยนะคะนั่นก็คือค่าลักค่ะค่าลักเนี่ยหมายแนะนำให้เพื่อนๆอัพหน้าบวกหลัง120ตามที่หมายได้อธิบายไปตอนต้นคลิปตอนที่อธิบายสกิล Bliss Beat นั่นเองหลังจากที่เพื่อนๆอัพค่าลักเสร็จแล้วนะคะหมายแนะนำให้เพื่อนๆอัพเป็น AG กับ Dex เนาะทีเนี้ย AG กับ Dex เนี่ยเราจะต้องทำ Attack Speed ให้ได้7ดอกต่อ1วินาทีนะคะหรือว่า Attack Speed อยู่ที่193นะเพื่อนๆก็อัพค่า AG ไปก่อนเลยอัพขึ้นไปถึงระดับหนึ่งแล้วก็อัพ Dex ต่อมานะคะคือค่า AG เนี่ยมันได้ Attack Speed ก็จริงแต่ค่า Dex ก็ได้เหมือนกันโดยปกติแล้วเนี่ยอัตราของ Attack Speed เนี่ยอัตราส่วนมันจะอยู่ที่ประมาณ3 Dex ต่อ1 AG หรือ4 Dex ต่อ1 AG เลยนะเพราะฉะนั้นเราก็อัพขึ้นไปเลยครับอัพจนกว่า Attack Speed ตรงนี้มันจะไม่วิ่งแล้วอะเราไม่ต้องมานั่งบวกเลขเองทุกคนถ้าสมมติว่ามันยังไม่ได้เราก็แค่แบบสลับไม่อัพเยอะเกินเห็นปะมันตันละเราก็ถอยค่อยๆถอยลงมาประมาณนี้ใหม่ก็อัพขึ้นไปปุ๊บมันจะอยู่ประมาณตรงนี้นะคะเห็นปะเนี่ยถอยมาแล้วก็ Attack Speed ไม่ลดลงแล้วนะคะก็คือจะประมาณนี้Attack Speed เราจะตันทีนี้ point มันเนี่ยก็พยายามทำให้ค่า AG น้อยที่สุดที่เราเพิ่ม Dex มาแล้ว Attack Speed ยังตันอยู่ทีนี้หมายจะลองถอย AG 1เอา AG นะคะแล้วอัพค่าที่เหลืออยู่ทั้งหมดเนี่ยให้เป็น Dex ทั้งหมดมันไม่ตันเนาะเพราะว่าเมื่อกี้มันตันที่จุด22ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นหมายก็ต้องยอมมาอัพ AG ค่ะโอเคก็จะได้ว่าเป็นประมาณนี้นะทีนี้เนี่ยค่าสแตทที่เหลืออยู่เนี่ยเพื่อนๆอาจจะอยากอัพ Dex ก็ได้หรือเพื่อนๆจะไปอัพ Int ก็ได้จะไปอัพ Wit ก็ได้นะคะค่า Int เนี่ยก็ทำให้เพื่อนๆสามารถเพิ่มดาเมจนกได้เหมือนกันเพื่อนๆ Int ปึ้งนะคะทีนี้ต่อไป Int เนี่ยควรจะอัพแค่ไหนเท่าที่ใหม่ลองมาหลายๆรอบนะคะสแตท Int เนี่ยควรจะอัพให้ราคาของ Int นะราคาไม่เกินครึ่งหนึ่งของ Dex ค่ะสมมุติว่า Dex เนี่ยราคา6 point นะคะค่า Int เนี่ยไม่ควรอัพเกินราคา3 point โอเคประมาณนี้นะอันนี้คือหมายแบบพยายามทำให้มันสำเร็จรูปที่สุดแล้วประมาณนี้โอเคเนาะแต่เพื่อนๆอาจจะอยากไปลองหาอัตราส่วนที่ดีที่สุดของเพื่อนๆก็ได้เหมือนกันนะคะถ้ามันออกมาประมาณนี้นะหมายอาจจะอีกนิดนึงนะครับหมายก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือลด Dex นิดหน่อยแล้วไปเพิ่มค่า AG ให้มันตันแบบนี้แล้วเห็นไหมว่า point มันเหลือนิดหน่อยเนาะหมายก็จะอัพเป็น Int ไปก็อาจจะอัพเป็นประมาณนี้แทนนะครับได้แบบนี้มาเนาะทีนี้เนี่ยมันจะมีอีกหนึ่งคำถามก็คือพี่คะถ้าเกิดว่าตัวของ frequency attack เนี่ยมัน7ดอกต่อวินาทีแล้วแต่ว่า attack speed มันยังไม่193มัน192จุดปลายมันคือได้หรือเปล่าเท่าที่ใหม่ลองเทสมาแบบเยอะหลายๆรอบแล้วนะคะไม่ได้เห็นผลชัดเจนแบบตาเห็นเลยไม่เห็นเลยมันเป็นความเหวี่ยงของดาเมจเล็กๆน้อยมากๆนะคะใหม่ก็เลยมองว่าถ้าเพื่อนๆอัพครบ 7.0 แล้วเนี่ยก็คือไม่ต้องอัพต่อแล้วไม่จำเป็นต้อง193ก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าใครแบบอยากให้มันเพอร์เฟกต์ตัวเลขต้องแบบสวยเป๊ะจะไปอัพขึ้นไปอีกนิดนึงให้มันเป็น0.00ก็ได้นะคะแต่ว่ามันต้องใช้ค่า AG อีกพอสมควรนะกว่ามันจะเป็น0.00ได้นะโอเคเพราะฉะนั้นค่าสแตทของใหม่เนี่ยก็จะได้ประมาณนี้นะคะถ้าเกิดว่าทำรูน7เขียวอันนี้ใหม่ก็จะเขียนไว้เลยว่าโอเคอันนี้นะคะไม่มีบัฟพระนะแล้วก็เป็นรูน7เขียวนะหมายจะเอาสแตทแบบนี้ทีนี้ไม่ใช่ว่าเราจะไม่มีบัฟพระตลอดถูกไหมคะบางครั้งเราก็มีบัฟพระถ้าเรามีบัฟพระแปลว่าเราจะมี AB เรามีกอเลียนะคะมันจะทำให้เรามีสแตทเยอะขึ้นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นค่าลักเราไม่จำเป็นต้องอัพเยอะขนาดนี้แล้วก็รูนพอเรามีบัฟพระเนี่ยกลายเป็นว่ารูนสีเขียว7เม็ดเนี่ยมันเยอะเกินไปAttack Speed มันจะล้นมากลองไปอัพดูได้ Attack Speed เนี่ยมันจะล้น AG เราแทบจะไม่อัพเลยกลายเป็นว่าเราอัพ AG แค่5 AG 10 AG เนี่ยก็ทำ Attack Speed 193ได้แล้วซึ่งหมายได้บอกไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้วว่าถ้าเกิดว่า AG เราอัพแบบนิดๆหน่อยๆเนี่ยแล้วมัน Attack Speed มันไปถึง7ได้แล้วมันแปลว่าเราต้องไปอัพ Dex เยอะมากๆคือแบบ point มันจะล้นนึกออกปะ
มันเป็นการใช้พอยต์โดยสิ้นเปลืองค่ะคือพอ Dex มันเยอะเกินไปอ่ะมันก็แพงไงเพราะฉะนั้นเราควรจะมาหาอะไรที่มันเทรดออกบ้างอย่างเช่นเราเปลี่ยนตัวรูนนะคะรูนจาก7เขียวเนี่ยก็กลายเป็นแค่4เขียวก็พอแล้วเราเอาดาเมจเพิ่มเข้ามาจากการที่เราใส่เป็นสีฟ้า7เม็ดแทนตัวนี้มันก็คือดาเมจเลยแล้วเราไปลด Dex ไปอัพเอจิแทนมันก็คุ้มค่ากว่าที่เราจะมาอัพเอจิแบบนิดเดียวแต่อัพ Dex เยอะๆเพื่อให้ทำดาเมจได้แรงๆมันก็จะเป็นการเทรดออฟกันไปนะคะก็จะเห็นว่าใหม่ก็จะมีรูนหลายอันเนาะมีทั้งรูน7ฟ้ารูน7เขียวรูน2เขียวใหม่ก็มีเพื่อนๆคือมีหลายแบบมากๆนะคะรวมไปถึงสเตตัสใหม่ก็มีแบบเล่นคนเดียวเล่นแบบมีพีชแบบมีพีช4เขียวแบบมีพีช2เขียวใหม่ก็จะมีสเตตัสที่ไม่เหมือนกันซึ่งอันนี้ก็ไม่ใช่สเตตัสล่าสุดนะก็อาจจะแบบเล่นมาหลายวันแล้วสเตตัสก็คือไม่ได้อัปเดตนะคะเพราะว่าเอาจริงๆค่ะที่ใหม่ใช้บ่อยสุดๆจะเป็นพีช4เขียวนะคะก็คือสเตตประมาณนี้เห็นปะAG17มันน้อยมากเพื่อนๆนี่ขนาดลดเหลือ4เขียวแล้วนะแต่ถ้าใหม่ไปเล่นเป็นพีช2เขียวอย่างเงี้ยAGก็จะกลับมาประมาณ43 AG นะคะแต่ว่าการที่ใหม่ไปเล่นพีช2เขียวเนี่ยตัวรูนที่เทรดออกไปมันไม่ได้คุ้มมากขนาดนั้นแต่ว่าถามว่ามันได้อะไรดีกว่าการที่ใหม่ทำรูนสีเขียวไหมมันจะได้ในเรื่องของเม็ดรูนที่ตรงออฟมากกว่าสำหรับของใหม่นะคือใหม่ไม่สามารถทำรูนแบบอย่างตรงเนี้ยเห็นปะ chance for bonus ของใหม่มันเป็นสีม่วงเห็นปะมันเป็นแค่สีม่วงระดับเลเวล2แต่พอใหม่แบบอยากจะให้เม็ดเนี้ยมันกลายเป็นเม็ดนี้เว้ยเม็ดนี้คือระดับ4มันจะแรงขึ้นเห็นปะแต่ว่าพอใหม่ใส่แล้วใหม่พยายามหมุนแล้วมันทำไม่ได้หมายไม่สามารถทำให้มันเป็น4เขียว7ฟ้าได้หมายทำได้แค่2เขียวเลเวลสูงขึ้นดาเมจมันเพิ่มขึ้นเล็กน้อยประมาณนี้ละกันนะคะอันนี้ให้เป็นไอเดียใครที่งงลองย้อนคลิปแล้วค่อยๆดูช้าๆมันจะเป็นเรื่องของการแลกเปลี่ยนในอัตราที่คุ้มค่ากว่าอันนี้เป็นคอนเซปต์เนาะถ้าแบบราคาอะไรที่มันแพงเกินไปเราก็ลองคิดดูว่าในทางกลับกันเราสามารถไปหาค่าตัวนี้ได้จากที่ไหนแต่จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าแบบต่างกันแค่เด็ก2เด็กดาเมจมันจะต่างอะไรกันเวอร์วังอะไรนะมันไม่ได้เวอร์วังขนาดนั้นแต่ว่ามันก็เป็นหนึ่งในคอนเซปต์ที่จะทำให้สเตตัสของเพื่อนๆเนี่ยเพอร์เฟกต์มากขึ้นแล้วก็เป็นไอเดียในการต่อยอดทำให้เพื่อนๆสามารถทำตัวละครได้ดาเมจเพิ่มขึ้นทีละนิดสุดท้ายเดี๋ยวพอมันรวมๆกันเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยนะคะโอเคต่อไปนะคะเป็นสิ่งที่เพื่อนๆน่าจะอยากรู้ที่สุดแล้วนะครับนั่นก็คืออุปกรณ์สวมใส่รวมไปถึงตัวของเอฟเฟกต์สกิลพิเศษใช่ไหมครับเรามาเริ่มที่อาวุธก่อนละกันนะคะสำหรับอาวุธเนี่ยจะมีอาวุธทั้งหมด2อันสำหรับธนูนกที่ควรจะมองก็คือมีอันแรกก็คือ Royal Mystic Bow กับอีกอันนึงก็คือ Hunter Bow นะคะสำหรับธนูทั้ง2อันนี้หมายเทสในไลฟ์ไปแล้วนะก็ได้ผลสรุปมาว่าHunter Bow เนี่ยถ้าเอาไปยิงมอนสเตอร์ที่ไม่มีเดฟเยอะหรือว่าเอาไปตีแบบตัวละคร PVP ที่แบบเดฟไม่เยอะHunter Bow เนี่ยจะแรงกว่าในกรณีที่ไม่ได้บวก15 Hunter Bow แรงกว่าแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเอาไปตีบอสเลเวลเยอะๆหรือเอาไปแบบตี PVP พวกไนท์พวกพาราหรือว่าต่านที่แบบเดฟเขาเยอะมากๆเนี่ยMystic Bow เนี่ยจะแรงกว่านะคะยิ่งถ้าบวก15เนี่ยก็คือจะแรงกว่าแบบเห็นได้ชัดแต่ว่าราคาของ Mystic Bow เนี่ยตอนนี้เนี่ยมันยังแรงกว่าธนู Hunter Bow พอสมควรเลยของเซตเสื้อผ้าบ้างก็จะมีทั้งหมด2เซตให้เพื่อนๆเลือกนะคะถ้าให้ใหม่แนะนำถ้าสามารถเลือกได้เลยนะใหม่แนะนำให้เพื่อนๆใส่เป็นเซต Royal Gale Robe มากกว่านะคะประดับนะจากอ้างอิงไปที่ธนูนะคะตัวธนูที่เมื่อกี้ที่ใหม่ได้พูดถึงไปนะคะพอเราเปรียบเทียบแล้วทำการเทสตัวของ Royal Mystic Bow เทียบกับตัวของ Hunter Bow แล้วเนี่ยทำให้เราได้เห็นว่าศักยภาพของบรรทัดที่เขียนว่า ignore defense ของ Falcon เนี่ยมันประมาณไหนนะคะก็เลยรู้สึกว่าตัวของประดับเนี่ยเราก็ควรจะใส่เป็นเซต ignore def นั่นแหละนะคะก็จะเป็นตัวของ Royal Cohort คู่กับตัวของ Road Treasure นะคะเซตนี้ได้อะไรเพื่อนๆเซตนี้ตัวของ Cohort เนี่ยได้ ignore p def flat 25ก็เหมือนไปลบ def ของศัตรูไปเลย25แต้มนะคะแล้วก็จะได้ ignore def อีกเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะส่วนใหญ่เพื่อนๆก็จะบวกประมาณ10ใช่ไหมคะจะได้ ignore p def อยู่ที่ 4% ถ้าบวก15ก็ 9% ไปเลยเยอะมากนะส่วนของตัว Rogue Treasure นะตัวนี้เนี่ยจะได้ ATK flat ได้ Dex แล้วก็ได้ P damage bonus เป็นเปอร์เซ็นต์นะคะแล้วทุกการตีบวกได้อีก 0.3% คือแหวนพวกนี้จะได้ P damage bonus ที่เยอะมากๆเลยค่ะเพื่อนๆแล้วดูที่ตัวของเซตโบนัสได้ ATK 2 แล้วก็ P damage bonus อีก 2% เพราะฉะนั้นเซตเนี้ยหมายมองว่าเป็นเซตที่ดีที่สุดแล้วของสไนเปอร์สายนก
อีกเซตหนึ่งที่สามารถใช้งานได้นะคะนั่นก็คือตัวของมอริแกนนะคะตัวของมอริแกนเนี่ยได้ค่าลัก6คริ5ทุกการตีบวกได้คริอีก1นะแล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสามารถทำบวก15ได้เนี่ยได้คริดาเมจ 8%คือพอเราเล่นมาถึงสไนเปอร์แล้วเนี่ยเราทำสเตตัสเนี่ยเรามีทั้งกอเรียเราอัพค่าลักเยอะมากๆอย่าลืมว่าเราอัพลักหน้าบวกหลัง120แล้วนะคะไหนจะกินอาหารอีกเลเวล70เนี่ยจะมีอาหารที่บวกค่าคริอีก10นะคะและยังมีสกิลบัฟฟอร์คอนไอนะคะที่บวกค่าคริอีก30นะคะเพราะฉะนั้นการตีธรรมดาของคุณเนี่ยมันจะติดคริแล้วเพื่อนๆคริเนี่ยน่าจะเหยียบ100กันแล้วนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครชอบตัวเลขที่มันติดคริเยอะๆเล่นแล้วแบบดังปักๆอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆสามารถมาใส่ตัวของมอริแกนเพื่อบูสต์ค่าครีให้สูงขึ้นไปอีกให้มันติดทุกดอกไปเลยก็ได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าไม่ได้มีผลต่อดาเมจนกนะดาเมจนกของเพื่อนๆไม่ได้เพิ่มขึ้นนะคะแต่ก็จะมีตัว ATK flat ตัวเนี้ยที่มันช่วยได้ก็คือ60ตัวนี้เนาะส่วนอย่างอื่นเนี่ยก็ไม่ได้ช่วยแต่ว่าช่วยทำให้ดาเมจออโต้แอทแทกของเพื่อนๆเยอะขึ้นค่ะถ้าถามใหม่ว่าควรจะใส่เป็นเซตไหมในตัวเซตเนี่ยก็จะมีอันก็คือมอริแกนเพนแดนนะคะสำหรับใหม่มองว่าตัวของ Pendant เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบสแตทค่อนข้างที่จะอ่อนคือมันบวก Attack Speed แล้วเราไม่ได้ต้องการ Attack Speed แล้วอย่างที่รู้กันคือตอนนี้ Sniper เนี่ย Attack Speed มันล้นมากๆเนาะเราสามารถไม่ใส่ตัวนี้ได้นะคะเพราะว่าเซตของมันเนี่ยได้คีย์แดม 3% Attack Speed 1ลักอีก6ถามว่าดีไหมมันก็ดีแหละแต่คือมันล้นจนเกินไปละถ้าเพื่อนๆใส่เซตนี้ถ้าเป็นไหมจะลดให้ไม่เหลือเขียวเลยเขียว0แล้วเล่นเป็นฟ้า7เหลือง7อะไรแบบนี้นะคะสำหรับการเล่น PVE นะแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่อยากใส่เซตเพื่อนๆอยากใส่เข็มขัด2อันไม่มีปัญหาเราจะได้ค่าครีที่เยอะมากๆนะคะตีธรรมดาเนี่ยมันแน่นอนบอกเลยว่าจะกลายเป็นสาย ADL ที่โคตรฟินแต่ถ้าพูดถึงเรื่องดาเมจเนี่ยก็ไม่ได้ช่วยเรื่องในดาเมจนกนะคะก็แล้วแต่ความชอบละกันว่าอยากจะบิวไปในทางไหนต่อไปนะคะเรามาดูที่เอฟเฟกต์สกิลกันนะคะใหม่ให้เป็นสูตรสำเร็จไปเลยนะเพื่อนๆไม่ต้องไปเทสเองเพราะใหม่เทสวนไปวนมาจนแบบหัวจะปวดอะวันนั้นคือไลฟ์อยู่แบบ5ชั่วโมงอีกแล้วอะเพราะว่านั่งเทสสกิลเนี่ยหลายแบบมากเพราะว่ามันมีหลายรูปแบบหลายแบบเงื่อนไขใช่ไหมเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยเปลี่ยนสเตตัสอะไรวุ่นวายสุดๆแล้วก็ได้สูตรสำเร็จมาที่แบบชัวร์เลยนะคะเอฟเฟกต์สกิลที่ดีที่สุดที่คุณไม่สามารถขาดได้เลยเพราะดาเมจคุณหายแบบหวบเลยนะคีนฟอลคอนค่ะคีนฟอลคอนเป็นอะไรที่โคตรดีคีนฟอลคอนมันคืออัตราการออกของนกเพิ่มขึ้นนะคะมันจะมีผลยิ่งทวีคูณก็ต่อเมื่อคุณ Attack Speed สูงยิ่งคุณตีไวแค่ไหนไอตัวนี้มันจะยิ่งส่งผลบูสต์ดาเมจของเพื่อนๆได้อีกมหาศาลเลยนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือ1 number 1ที่ทุกคนจะต้องหาและข่าวดีเลยก็คือ Keen Falcon เพื่อนๆสามารถหาได้ตั้งแต่เลเวล40เลเวล50นะคะเพราะฉะนั้นใหม่แนะนำเลยใครที่เพิ่งย้ายมาสำหรับสไนเปอร์ให้เพื่อนๆเลื่อนไปที่ประดับแล้วไปหา Keen Falcon ที่ประดับเลเวล40-50ก่อนเพราะว่าประดับเนี่ยมันหายากกว่าค่ะเพื่อนๆเหรียญประดับในแต่ละอาทิตย์เนี่ยซื้อได้แค่30อันเท่านั้นนะคะในแต่ละระดับเนี่ยมันหายากมากเพราะฉะนั้นเราควรจะไปหา Keen Falcon ที่เลเวล40กับ50เพราะมันสามารถหาได้ตั้ง2เลเวลนะและยิ่งถ้าเกิดว่าใครมี Keen Falcon เลเวล3นะบอกเลย 40% น่ะโคตรโหดค่ะเพื่อนๆทีนี้ต่อไปเรามาดูเอฟเฟกต์สกิลต่อไปที่ต้องมีตามตัวของ Keen Falcon มาติดๆเลยนะนั่นก็คือตัวของรวมพลเหยี่ยวนะคะหรือว่า Hawk Squadron นะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเราจะได้นกเพิ่มมาอีก1ตัวค่ะเพื่อนๆซึ่งนกตัวที่2เนี่ยจะทำให้ดาเมจของนกแต่ละตัวลดลงนะคะเหลือแค่ 62.9%พอมี2ตัวก็คือมันก็คือ120กว่าเปอร์เซ็นต์ก็เหมือนได้ดาเมจนกเพิ่มขึ้นมา20กว่าเปอร์เซ็นต์นั่นแหละเอาง่ายๆสำหรับสกิล Hunting Owl อันนี้มีหลายๆคนบอกว่ามันก็ดีนะแต่เท่าที่ใหม่ลองเทสดูเนี่ยมันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะเอาจริงๆป่ะจากตัวเลขอะรวมพลเหยี่ยว Hawk Squadron ตัวนี้นะคะดาเมจรวมมันก็คือ120กว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมประมาณแบบเพิ่มขึ้นมาแค่20กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นแต่พอเราเทสดาเมจแล้วจริงๆอะมันดูดีว่ะมันดูดีกว่าตัวของ Hunting Owl ทั้งที่ Hunting Owl เนี่ยมันทำให้ตัวของ Beast Damage เพิ่มขึ้นมา 25.8% ซึ่งถ้าเอาแค่ตัวเลขนะตัวเลขมันเยอะกว่าตัวของ Hawk Squadron ด้วยซ้ำแต่ว่ามันใช้กันคนละ text ตัวนี้อาจจะเป็นไป boost ในส่วนของตัว amplifier ของ damage Beast Breed แต่ว่าตัวเนี้ยคงไปเป็น boost ในตัวของ final damage ของนกอะไรแบบนี้ก็เลยทำให้
ตัวของ Hunting Owl เนี่ย drop damage มากกว่าตัวของรวมพลเดี่ยวทีนี้มาดู Hunting Owl นิดหนึ่ง Hunting Owl เนี่ยจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าสู่สถานะ Hunting Owl ได้ตลอดกาลแต่เพื่อนๆจำได้ไหมที่ใหม่อธิบายไปตอนต้นคลิปว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวของ Hunting Owl ก็คือตัวของ Falcon Night Owl เนาะเนี่ยที่ได้ Hunting Owl ตัวนี้มามันไม่หมดอยู่แล้วเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นเลยที่จะต้องมาใส่ Hunting Owl เพื่อทำให้ตัวของ Hunting Mode ไม่หมดเพราะว่ามันไม่หมดอยู่แล้วเนาะถามว่านี้ดีไหมก็ดีในระดับรองลงมาละกันคือ1เนี่ยต้องมี Keen Falcon 2ต้องมี Hawk Squadron ส่วนอันที่3เนี่ยคือเพื่อนๆให้เลือกเลยว่าจะเอาอันไหนนะคะก็จะมี Hunting Owl ที่เพื่อนๆสามารถเลือกได้ Dead Eye Aim นะคะสามารถเลือกได้แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัว level 55 level 40 แหละที่เพื่อนๆสามารถเอาเลือกมาใช้งานได้เนาะก็จะมีตัวของ Hunter Instinct เอาไว้เล่นใน PVE นะคะแล้วก็ Steady Focus ที่เพื่อนๆเอาไว้เล่นใน PVP ได้อันนี้คือเป็น build damage แบบเดี่ยวนะคะและอีกหนึ่งทางเลือกที่เพื่อนๆควรจะต้องมีติด ID อันนี้ใหม่แบบบังคับเพื่อนๆมีเลยคือ Whirlwind Impact อันนี้คือออปชันที่ดีมากๆนะคะเพื่อนๆสามารถเอาไว้ใช้เคลียร์มอนสเตอร์ในพวกกิจกรรมลิฟเลตใน100 ชั้นหรือว่าในกิลวอร์ได้ดีมากๆเพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะทำให้เพื่อนๆตีจากดาเมจเดี่ยวกลายเป็นดาเมจหมู่นกมันจะโฉบทีเดียว8ตัวแล้วเรามีนก2ตัวแม่งโฉบแบบยังกับเฮอริเคนอะทุกคนสกิลนี้คือโกงมากๆนะนกมันจะออกสกิลเป็นฮาโดเคนแบบนี้ทุกคนนี่แล้วดูดาเมจดิดูดินี่แล้วดู DPS อันนี้ไม่ได้ชนะชาติชนะเผ่านะที่ DPS มันสูงเพราะมันมีหลายตัวโอเคอันนี้ต้องมีนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวหมายสรุปให้อย่างแรกเลยที่เพื่อนๆต้องมี Keen Falcon ต้องมีเป็นเบอร์1นะคะและอันที่2ที่เพื่อนๆต้องมีเลยนะคะก็คือ Hawk Squadron นะคะเพื่อนๆต้องหาที่ level 70ต่อไปเป็นออปชันที่3เป็นทางเลือกของเพื่อนๆละก็จะมี1 Whirlwind Impact ที่ใช้คุ้มมากๆตีตัวเดี่ยวอาจจะไม่ได้แรงเท่าตัวอื่นอาจจะดรอปดาเมจลงมานิดนึงแต่ว่าตีหมู่เนี่ยโอ้โหกินขาดแล้วมันต้องใช้ในหลายๆคอนเทนต์เพราะฉะนั้นควรจะต้องมีติด ID อยู่แน่นอนสำหรับออปชันที่3ทางเลือกต่อไปเนี่ยก็จะมีตัว Hunting Owl ที่สามารถหามาใช้ได้แล้วก็มี Dead Eye Aim ที่สามารถหามาใช้ได้ถ้าให้เทียบกันระหว่าง Dead Eye Aim กับตัว Hunting Owl ใหม่ให้เพื่อนๆเลือกตัวของ Dead Eye Aim นะคะเพราะว่าตัวของ Dead Eye Aim เนี่ยดีกว่าตัว Hunting Owl อยู่และถ้าเกิดว่าหินหมดหรือหาไม่ได้จริงๆขอใช้ไปก่อนเนี่ยก็จะมีตัวของ Hunter Instinct แล้วก็ Steady Focus แล้วแต่ว่าจะเล่นใน PVE หรือว่า PVP ที่สามารถเอามาใช้แทนได้สำหรับดูเนนจินแบบลงลึกลีลิกเพชรการ์ดต่างๆเนี่ยยังเหมือนเดิมเลยนะคะเหมือนตอนที่เราเป็นฮันเตอร์เลยนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยใหม่ก็จะมาแค่อธิบายเพื่อนๆสำหรับการเป็นสไนเปอร์เนาะว่ามันแตกต่างจากตอนเป็นฮันเตอร์ยังไงแล้วก็พวกเอฟเฟกต์สกิลต่างๆอธิบายสกิลให้เพื่อนๆเข้าใจนะคะก็เลยจะไม่มีในส่วนของรายละเอียดอื่นๆนะเพื่อนๆไปดูได้ที่คลิปที่แล้วนะคะหมายลงไว้ให้แบบละเอียดแล้วจริงๆเพื่อนๆสำหรับสไนเปอร์เนี่ยมันจะมีอีกบิลด์นึงนะคะที่จริงๆใหม่ก็ทำไว้แล้วแหละแล้วก็เคยไลฟ์ไปแล้วก็คือตัวบิลด์ของ Focus Arrow นะคะแต่ว่าตัว Focus Arrow เนี่ยตอนนี้ใหม่สามารถกล้าพูดเลยนะว่ามันเล่นยากมากๆสำหรับสายฟรีหรือสายเติมน้อยเนื่องจากมันสามารถทำ Boost Damage ได้ยากคือหมายอยากให้มองแบบนี้คือมันมีคนถกเถียงกันเนาะระหว่างบิลด์ของนกกับบิลด์ของโฟกัสว่าแบบไหนเนี่ยมันเล่นง่ายกว่ามันบิลด์ง่ายกว่าสายฟรีควรเล่นอะไรคือถ้าสมมติถามไหมเนี่ยที่เป็นสายเติมไหมยังรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยทำโฟกัสยังยากเลยเพื่อนๆแล้วจะให้สายฟรีมาทำโฟกัสเนี่ยโอ้โหทำไมถึงทำยาก1สายนกทำยากเพราะอะไรทำไมเพื่อนๆถึงไม่เล่นสายนกทำยากเพราะ Attack Speed หรือเปล่าแค่ Attack Speed อย่างเดียวใช่ไหมใช่ค่ะมันทำยากแค่ Attack Speedถ้าเพื่อนๆมีพระเพื่อนๆมีรูน7เขียวซึ่งตอนนี้ทำง่ายมากแล้วเพื่อนๆอัพ Falcon Assault Level 5โอ้โห Attack Speed ง่ายมาก193ง่ายมากเราไม่จำเป็นต้องทำคริไม่จำเป็นต้องทำอะไรเพราะว่ามันแรงจากนกอยู่แล้วค่ะเพื่อนๆแค่ใส่ของใส่เอฟเฟกต์สกิลให้มันถูกต้องแค่นี้พอแล้วตัวของเอฟเฟกต์สกิลเนี่ยใช้ของ Hunter ยังได้เลยเพราะอย่างที่หมายบอกคือ Keen Falcon ของ Hunter ใช้ได้อยู่แล้ว Whirlwind Impact ก็ของ Hunter ใช้ได้อยู่แล้วเพื่อนๆหาใหม่แค่อันเดียวเลยคือรวมพลเหยี่ยวแค่อันเดียวเพื่อนๆเล่นได้เลยสายนกง่ายมากในขณะที่ถ้าเพื่อนๆจะมาเล่นตัวของสายโฟกัสนะสายโฟกัสเนี่ยคือสกิล AOE ที่จะทำดาเมจสามารถติดคริติคอลได้ปัญหาก็คือมันทำคริติคอลยากแค่นี้สายฟรีก็ลำบากแล้วค่ะเพื่อนๆเพราะขนาดใหม่สายเติมมันยังทำคริติคอลไม่ได้เลยคริติคอลปัญหาได้จากทำลีลิกค่ะเพื่อนๆแล้วก็การ์ดซ้อนการ์ด
ถึงจะทำค่า critical ให้สูงได้เท่าที่ใหม่ลองเทสมามันต้องทำ critical แบบเกิน150อะถึงจะเริ่มแรงเทียบเท่ากับสายนกแบบฟูเนาะอันนี้คือเทสมาทุกท่าแล้วจริงๆตะแคงคิดยังไงก็ไม่เวิร์กใหม่ถามเพื่อนๆที่เล่นสไนเปอร์มาหลายคนมากๆต่านสไนเปอร์หลายๆคนก็บอกว่าตอนนี้นกแรงกว่านะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆสามารถใช้คลิปนี้อ้างอิงแล้วก็เป็นแนวทางในการเล่นสไนเปอร์ในช่วงนี้ของเพื่อนๆได้เลยนะคะแล้วเมื่อไหร่ที่เพื่อนๆสามารถทำค่าคริได้สูงประมาณแบบอย่างน้อย120บวก130บวกเนี่ยเราอยากจะมาเล่นสายโฟกัสเนี่ยมันจะเริ่มเล่นได้แล้วนะคะเพราะว่าโฟกัสเนี่ยมันจำเป็นจะต้องติดคริจำเป็นจะต้องมีลดไล่จำเป็นจะต้องตีไวบอกเลยยากมากเพื่อนๆโอเคนะคะถ้าเกิดว่าถึงจุดที่ใหม่สามารถทำสายโฟกัสให้มันดูแบบดูน่าสนใจขึ้นมาได้เนี่ยเดี๋ยวใหม่จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูกันใหม่นะครับสำหรับสายโฟกัสอันนี้ฝากเอาไว้เลยเนาะโอเคนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามสงสัยนะคะอยากเสนอแนะอะไรนะสามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้นะคะเดี๋ยวใหม่จะมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะมาตอบคำถามให้นะคะก็ใครที่ชื่นชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ใหม่ชาแนลนะใครยังไม่กด subscribe ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะใครอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรคอมเมนต์เอาไว้ได้เช่นกันค่ะแล้วเจอกันสวัสดีค่ะบ๊ายบาย